มาจะกล่าวบทไปถึงเท้าสามนเรืองศรีสวยราชสมบัติสวัสดีในบุรีสามนพระนครอันองค์เอกอัครชายาชื่อมนทาเทวีศรีสมรมีธิดานารีร่วมอุทธรทั้ง7นามกรต่างกันเราทั้งสองต่างก็ไม่เที่ยงแท้และแก่เท่าลงทุกวันเราจะตายวันตายพรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ที่จะหากว่าเราคิดจะหาคู่ครองให้กับลูกสาวของเรานะและจัดแบ่งข้าวของในท้องพระคลังให้ครอบครองดูแลมันก็น่าจะดีจำจะคิดปลูกฝังเสียอย่างแล้วให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หาถ้าลูกเคยคนใดดีมีปัญญาเราจะยกพารามอบให้ไปครองเสด็จพี่จะจัดแจงแต่งตามอารมณ์เราเพื่อให้คงเขาคงขืนให้กินยากลัวเกือบทั้ง7ธิดามันจะไม่เสน่หาก็มีรู้ลางและชอบรายามิว่าได้ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่คำโบราณท่านว่าไว้เป็นครูพี่ขอดูให้ต้องทำนองไหนถ้าเช่นนั้นนะพี่ก็จะเรียกมาประชุมให้พร้อมเพรียงกันเลยให้โอนรถทั้ง100หัวเมืองใหญ่ๆได้มาประชุมกันให้ลูกสาวของเราได้เลือกเจ้าคิดเห็นว่าเป็นเช่นไรที่พระองค์ตรัสมานั้นถูกต้องตามประเพณีที่ชอบแล้วมอมช้างเป็นช้างเท้าหลังไม่ขอขัดทักทานเลยเพคะงั้นก็ดีทหารจงเล่นนำสารบอกเราไปยัง100เกียรติเวียงชัยที่เคยมีสุพรรณไมตรีกันดีอยู่นะบอกไปว่าถ้าเมืองใดนั้นมีโอรสลูกน้ำโอรสลูกน้ำอายุอานามนั้นไม่เกิน30 เซนไม่เกิน30 เซนและยังไม่มีคู่ครองถ้าอยากจะเลือกชมลูกสาวของเราให้เสด็จมาเลือกชมได้แต่ไม่มีสิทธิ์จะเลือกเอาไปครองต้องให้ลูกสาวของเราเลือกเองเท่านั้นถ้าลูกสาวของเราเลือกใครเป็นสามีแล้วก็เราจะทำพิธีอภิเษกสมรสให้อย่างใหญ่โตอย่าได้ช้านะกำหนดวันนัดไปด้วยให้มาที่สามนบุรีภายใน15 วันมาแล้วพระเจ้าค่ะมาเร็วเหลือเกินสงสัยเมืองเราจะอยู่ติดกันอยู่หลังบ้านเนี่ยว่าแต่ว่าท่านมาจากเมืองอะไรกระหม่อมมาจากอินเดียโอ้มาจากอินเดียใช่แล้วเมียมีโครงการฝึกทำผ้ามัดย้อมแล้วมีชื่อว่าอะไรกระหม่อมชื่อว่าหน้าโจรมาจากอินเดียชื่อว่าหน้าโจรแสดงว่าท่านก็คืออินเดียหน้าโจรคนดังอ๋อแล้วนี่คืออินเดียหน้าอย่างโจรเลยว่ะไม่ใช่พระเจ้าค่ะไม่ใช่ภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่อินเดียหน้าโจรเป็นพระเอกหนังเรื่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าอินเดียหน้าโจรนี่เป็นพระเอกเลยเหรอชื่อพระเอกเลยท่านเป็นพระเอกเลยเหรอพระเอกพระเจ้าค่ะโอ้นี่แต่ในจดหมายอะนะเราบอกไปแล้วไงว่าให้ส่งพระโอรสรูปงามมานี่ทำไมท่านเจ้าเมืองเสด็จมาเองเลยไม่ใช่เจ้าเมืองเป็นพ่อเป็นเจ้าเมืองลูกชายของเจ้าเมืองเขาก็จะเรียกกันว่าพระโอรสท่านนี่ยังเป็นพระโอรสอยู่เลยพระโอรสสิเป็นพระโอรสรูปงามด้วยรูปงามขั้นเทพโอ้โหอายุอานามนี้ไม่เกิน30 เศษอายุเราไม่เกิน30 เศษ30 เศษมีเศษเท่าไหร่เศษไป20โอ้โหสิริรวมแล้วก็30 บวก 20ก็เป็น15คาดว่าท่านน่าจะบวกผิดนะบวกไม่ผิดแต่พูดผิดไม่ใช่พูดสลับกันนิดนึงไม่เป็นไรเศษนิดเดียวมาถึงเมืองแล้วเราไม่ว่าหรอกดีแล้วพระเจ้าค่ะนี่ก็บอกไม่ได้มามือเปล่านะมีของกำนันมาฝากด้วยเห็นไหมล่ะมีของกำนันมาฝากด้วยทหารรีบไปขนของกำนันขึ้นมาให้หมดเรือมีฉลอมเดียวเองเหรอของกำนันมันก็จะเล็กหน่อยมันอยู่ในฉลอมนั่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของนายอำเภอมันจะเป็นเข่งใหญ่ถ้าเป็นของผู้ว่าโอ้ใหญ่เป้งเต็มเรือถ้าเป็นของนายกใหญ่เป้งเป้งหนักแอดเรือจมเลยได้แค่ของกำนันใช่ไหมก็ดีนะพระเจ้าค่ะดีกว่าไม่ได้อุ๊ยมีอีกเรื่องนึงคือว่าจะบอกให้พระองค์ทราบว่าตอนนี้พระโอรสจากเมืองเล็กเมืองน้อยที่เขาได้รับพระราชสารหรือจดหมายของพระองค์เรื่องพระธิดาเลือกคู่เนี่ยเขามากันเยอะแล้วพระเจ้าค่ะมาเยอะแล้วทยอยกันมาตอนนี้แน่นเต็มห้องประชุมไปหมดแล้วมากันเยอะแล้วใช่แล้วคุณก็บ่นด้วยว่ามาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นโฉมงามของพระธิดาลูกสาวของพระองค์สักทีหนึ่งอยากเห็นหน้าลูกสาวเราว่ากันเถอะเขาก็มีตั้ง
ตั้งเยอะ 7 คนอ่ะ อุ้ย7 คนนี้เลยเปล่าพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ ยืนเรียงกัน7 คนพอดีเลย อันนั้นเป็นยายลูกสาวเราแล้วนี่ลูกสาวเรา7 คน เอางี้ละกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเรียกลูกสาวของเรามาให้ท่านชมนะ ดีพระเจ้าค่ะ นี่เริ่มจากธิดาองค์โตธิดาองค์โต เดินมาถึงก็รู้ชะตาตัวเองนี่พอบอกธิดาองค์โตนี่มืออยู่อย่างนี้เลยเดินมานี่เดินมานี่ เฮ้ยพระราชาใจดีมากเลย รู้ว่าเรามาไกลมาจากอินเดีย คิดว่าเราคงจะหิวน้ำเอาตู้เย็นออกมาเลย ธิดาองค์โต เอ้า ยืนตรงนี้สิลูกยืนตรงนี้ ดูจ้ะประเทศอินเดียของพี่สวยงามมาก แต่ว่ายากจนมากนี่ไม่ไหวแน่ๆเลย เฮ้ยใจเย็นๆเรามีลูกสาวตั้ง7 คน พระเจ้าค่ะ นี่แค่คนแรกต่อไปลุกขึ้นมาสิลูก ไหว ลูกเอ้ยเราจะแนะนำให้รู้จักลูกเขยเด็กๆผู้ชื่อตา คนแรกมาจากเมืองจีน เขามีชื่อว่าหล่อจริงเว้ย คนที่ 2ชื่อว่าเฮ้ยจริงเหรอ คนที่ 3ชื่อว่าจริงว่ะ คนที่ 4นี้เกี่ยวเฉียวหัว คนที่ 5ชื่อว่าขี้ไม่ลงหัวเสียงอะไรเนี่ยเร็วถ้าหนูพูดไม่ดังพ่อจะให้ยืนพูดอยู่แบบนี้แหละ ไม่ได้กลับไปนั่งนะถ้าหนูพูดเสียงดังๆเดี๋ยวจะให้กลับไปนั่งหม่อมฉันเลือกเสด็จพี่เลขาแล้วก็เอาพวงมาลัยไปให้เสด็จพี่ไม่รับไปเร็วรับพวงมาลัยลูกพ่อ ใหญ่เลย เสด็จพี่เสด็จพี่ตอบพูดพร้อมกันนะ ขอบใจมาก น้องรักพี่จะดูแลน้อง จะหาอาหารให้น้องกิน น้องอยากกินอะไร พี่จะหามาให้ จะกินกบหรือเขียด พี่จะหามาให้ กินอะไรดีจ๊ะ ลูกพ่อกบหรือเขียดดูท่าทางดูจากหุ่นลูกสาวเราแล้ว น่าจะกินแมวได้ทั้งตัว เรืองยศเรืองยศลุกขึ้นมานี่เรืองยศเอาอะไรไปเลยลูกพ่อรู้ว่าลูกไม่เลือกเองเดี๋ยวพ่อเลือกให้นะก่อนอื่นปิดตาก่อนนะจ๊ะพ่อมีเซอร์ไพรส์ลูกเซอร์ไพรส์นี่นะคะมาดูเดี๋ยวพ่อจะไปเลือกแล้วคนดูห้ามบอกนะ คนดูบอก คนไหนบอก คนนั้นกลับห้องเลยนะ พ่อจะไปเลือกแล้วลูกเอ้ยมานี่เร็วลูกเอ้ยพ่อลุงยศเสด็จพี่มาแล้วลูก ส่งพวงมาลัยพูดตามพ่อนะหม่อมฉันพูดหน่อยลูกพูดจริงลูกหม่อมฉันลูกพูดจริงหม่อมฉันเอ้าค
ดูช่วยพูดหน่อยหม่อมฉันเลือกเสด็จพี่เพคะเสด็จพี่เตรียมตัวตอบหน้า1 2 3 ขอบใจมากจ้ะ เรืองยศ ง่วงนอนเลย เมื่อกี้ยังล่าเริงอยู่ดีๆเลยนี่เรืองยศได้ไอเดียได้โจรด้วยนะดีใจไหมลูกดีใจไหม ปึ้งเลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย ตกยังไงพวังค์ อ้าวแล้วไอ้นุ่นเดินไปไหนมาวะน่ะอ่ะ ไปหาพี่ไปหาพี่ไป ไปหาพี่ไป ไอเดียได้โจรนี่เด็กๆไอเดียได้โจรเป็นลูกเขยคนที่เท่าไหร่ แล้ว ถ้าอย่างนั้น ใกล้เวลาแล้ว ยังไม่ครบ7นะ อ้าวเหลืออีกคนนึง อีกแค่คนเดียว ท่านไปรอกับลูกเขยก่อนนะ ได้พระเจ้าค่ะ ลูกสาวไปนั่งที่ได้เด็กๆตัวมือให้เรืองยศด้วย ได้จ้ะ ออกไปไม่ต้องมายุ่ง ได้จ้ะ ก็บอกให้ออกไปไม่ต้องมายุ่ง น้องรัตนาจ้ะทีนี้ก็เข้ามุ้งกันเถอะนะจ๊ะ บ้า น้องรัตนาอย่ามาสะบัดปัดมือพี่งี้นะจ๊ะของเขานะเขาจะกอดแล้วนะ อุ้ยนี่อย่ามาลวนลามกันแบบนี้ น้องเห็นแล้วว่าพี่ไปเสิร์ชได้มนุษย์ แต่ใครจะให้แก้ความตัวมา ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ เสด็จพ่อก็คงไม่ได้ให้มันกระท่อมปลายนาแบบนี้หรอก น้องรัตนาคนนี้เป็นคู่ครองกันเลยนะก็จะมองว่ารูปงอนนี้สวยงามหมอตา แต่ถ้าใครไม่ใช่คู่ครองกัน ก็จะเยอะย่อว่ารูปงอนมาช่วยช้าจ้ะ อ๋อ น้องเข้าใจแล้ว เรื่องคู่ครอง เราสองคนเป็นคู่กัน น้องก็เลยเห็นพี่เป็นรูปทอง แต่น้องสงสัยชื่อเสียงเรียงนามพี่ว่าอย่างไร วงพงประยุนมาจากไหน น้องไม่รู้จัก จงแถลงแจ้งความให้งามแงะ อย่าหลอกแหละลวงหลอกเร่งบอกมา ได้จ้ะพี่มีชื่อว่าพระสัง พระสัง เป็นลูกของพระยศวิมล พี่เป็นลูกของกษัตริย์ เรื่องราวที่มีมากแต่ว่าเข้ามุ้งเถอะนะ เดี๋ยวนี่อย่าสมอีกเลยนะรูปน้องนี้ เมื่อคนอื่นเขาเห็น คนอื่นเขาย่อมมันถูกเป็นธรรมดา จะปิดบังความงามไว้ทำไม น้องจัดได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขาที่คนรูปชั่วตัวดำมาทำหัวอุ๊ยถ้าเสด็จพ่อรู้ว่าพี่ไม่ใช่เงาะเสด็จพ่อต้องพระราชทานอภัยโทษให้เรากลับไปอยู่ในวังแน่ น้องรัตนาสักวันหนึ่งพวกเขาก็จะรู้กันเองอะจ้ะ ๆหมายความว่ายังไงสักวันหนึ่งพี่จะสวมรูปเงาะนี้อีกเหรอ จ้ะ โหน้องไม่อยากรอแล้ว ใครๆ ก็มองคนแต่เพียงภายนอก น้องว่าเสด็จพ่อไม่อยู่เฉยแน่ๆ เฮ้ยนี่ข้าแค้นใจเพราะป่ายังไม่หายข้าจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วพระเจ้าค่ะ เราจะจัดการกับมันยังไงดี จัดการยังไงดีพระเจ้าค่ะ ถ้าเราสั่งประหารชีวิตไปเลยนะ มันจงใจไปหน่อยชาวบ้านจะว่าเอาได้ มันดูจงใจไปชาวบ้านจะว่าได้พระเจ้าค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะไอ้เงาะจะได้ใจ ไม่ทำอะไรมันจะได้ใจพระเจ้าค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดี ทำยังไงดีพระเจ้าค่ะ คิดสิ คิดสิพระเจ้าค่ะ ข้าถามเจ้าเนี่ย ข้าไม่รู้ดิไม่รู้พระเจ้าค่ะ เฮ้ยนี่คิดออกแล้ว คิดออก คิดออกแล้ว คิดออกว่ายังไงพระเจ้าค่ะ เจ้าจงไปประกาศบอกชาวเมืองว่า เราจะทำพิธีบวงสรวงสังเวยเทวดาฟ้าดินขึ้นในวังในวันพรุ่งนี้ โอ้โหพระองค์บวงสรวงสังเวยไหว้เทวดาเนี่ยมันเรื่องใหญ่ มันต้องเตรียมพิธีมากมายเตรียมคนตั้งเยอะ มันต้องเกิดเหตุร้ายแรงก่อนถึงจะทำได้พระเจ้าค่ะ อย่างเช่น อย่างเช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากสึนามิเด็กติดถ้ำอ่ะ ติดถ้ำหรือยัง มันเกิดหมดแล้วพระเจ้าค่ะ แล้วแบบนี้เราจะทำได้ไหม ทำก็ดีเมืองเราจะได้ปลอดภัยพระเจ้าค่ะ ดีมากฟังให้ดี ไปประกาศบอกลูกเขยด้วยว่า ให้ลูกเขยเท้าสามนทุกคน ไปหาปลามาคนละ100 ตัว ถ้าลูกเขยคนไหนหาปลามาไม่ได้100 ตัว เราจะฆ่าทิ้งซะ ให้ลูกเขยไปหาปลา ง่ายจังเลย ต้องบอกเจ้าง้อไหมพระเจ้าค่ะ เจ้าเงาะมันเป็นลูกเขยข้าหรือเปล่า มันก็เป็นนะพระองค์แต่ว่า6 คนแรกเนี่ยเขาร่ำรวยเขามีเรือลำใหญ่เขาหาปลาได้อยู่แล้ว
เจ้าเงาะเนี่ยฐานะมันยากจนเรือมันก็ไม่มีถ้ามันหาปลาไม่ได้กลับมามันก็โดนฆ่าตายสิพระเจ้าค่ะ นั่นไงเรา อ๋อที่แท้นี่เป็นแผนหลอกฆ่าเจ้าเงาะนี่เองวิพงษ์แผนเนี้ยเลวจริงๆว่าไงนะแผนนี้เร็วจริงๆพระองค์คิดได้เร็วมากเจ้าเงาะตายเร็วแน่ๆพระเจ้าค่ะเร็วจริงๆเร็วนะเร็วมากเลยพระเจ้าค่ะไปบอกอีกข้อหนึ่งว่าถ้ามันหาปลามาไม่ได้100 ตัว เราจะฆ่าทิ้งซะว้าโอ้ยทีนี้เจ้าเงาะหาปลาไม่ได้ กลับมามันก็โดนฆ่าตายเร็วจริงๆ โอ้เตชะเวทวิเศษของปาญาหมูป่ามาสิ้นทุกแห่งหนเป็นหมู่มากมายในสายชนบ้างว่ายวนพ้นน้ำข้ามไปโอ้เฮีย เราทำอะไรกันมาที่ตายแล้วไม่เห็นมีปลาเลยทุกตัวเห็นปลาบ้างไหมอ่ะเห็นปลาไหนดูสิแม่น้ำนี่มีแต่มีปลากับน้ำไม่เห็นมีปลาเลยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆมีกุ้งแห้งด้วย มีแมวน้ำด้วยแล้วปลาอยู่ไหนอ่ะไม่มีปลากลับไปโดนฆ่าตายไม่รู้ด้วยนะอ้าวนี่ไงตรงนี้ต้องมีปลาแน่เลย แต่มีใครยืนขวางอยู่ก็ไม่รู้ตัวสีเหลืองเหมือนเหมือนอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน นี่พวกเจ้าจะไปไหนกันเล่าเจ้าเรือแพแห่งคนมาตั้งมากมายคิดจะมาขโมยปลากันหรือ เฮ้ยปลาของท่านได้ยังไงท่านเป็นใคร ข้าคือเทวดาไม่ใช่ขี้เลย ข้าคือเทวดาผู้ดูแลสถานที่นี่หากใครคิดมาขโมยปลาข้าถูกฆ่าจากนครและสิ้นชีวามาแล้วแหละพระทรง เขาเป็นเทวดา งั้นเราโชคดีเราเจอเทวดาเราก็ได้ขอปลาเทวดากันสบายเลยนี่มายืนเรียงหน้ากระดานเธอมานั่งลงภูเขาดีกว่านั่งลงภูเขาแล้วเราก็ไหว้เทวดานะเราจะได้ขอปลาท่านเทวดาเราไม่ได้มารบหลู่รบกวนท่านหรอก ไม่ได้มารบหลู่รบกวนอะไรล่ะเห็นกันอยู่เนี่ยว่าเอาเรือแพอ้วนมาตั้งมากมายนี่เจ้าคิดจะโกหกข้ากันเลย ไม่ได้โกหกจะเล่าให้ฟังนะพวกเราเป็นลูกเขยของท้าวสามนเขาใช้ให้เรามาหาปลาไปแข่งกับเจ้าเงาะท่านเทวดาคิดดูนะเจ้าเงาะเนี่ยมันยากจนหยาบคายหัวหยิกหน้า เฮ้ย เป็นอะไรเป็นเทวดา พันคอแห้ง พันคอเกาให้ เฮ้ยคอแห้ง อ้อคอแห้งเดี๋ยวขอเจ้าที่ถวายน้ำเทวดาด้วยนะจ๊ะ กดน้ำเพียบเลย เอานี่มาสาดน้ำ น้ำนี่กินไม่ได้นี่ก็เมื่อกี้นี้เราเกาให้แมวอยู่แล้วก็เลยนึกว่า เฮ้ยเทวดาไม่ใช่แมว นี่ท่านเทวดาหน้าอย่างเจ้าเงาะเนี่ยมันหาปลาไม่ได้หรอก หน้าอย่างเราก็ยังหาปลาไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ ท่านเป็นเทวดาท่านก็คงจะเสกปลาหาปลาได้เยอะ พวกเราเป็นลูกเขยพระราชา เราก็มีเงินเยอะ ท่านมีปลาเยอะเรามีเงินเยอะท่านก็แบ่งปลาให้เรานะ เฮ้ยเจ้าพวกนี้ใจคอบาปอยากช้าคิดแต่จะแกล้งคนเจ้าพวกนี้นี่นะคิดว่าเราเป็นเทวดาจริงๆจะไม่ให้ปากของมันก็ดูกระไรโยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งปลาของพระเจ้า เห็นไหมได้ปลาแล้วง่าย แต่เราขออะไรบางอย่างเพื่อได้กับปลาของเรา ๆ ก็บอกแล้วว่าเรามีเงินเยอะ อยากได้อะไรที่เรามีนะเราให้ได้หมดเลย พวกเรามีทุกคนเลย สิ่งที่เราจะขอนั่นก็คือปลายจมูกของพวกเจ้า อย่ารู้ล่วงหน้าสิ เดี๋ยวเขารู้ได้ยังไงว่าจะจมูกอ่ะนั่นเทวดา อะไร ไม่ได้หรอกนะจมูกมันสำคัญมาก อ่ะถ้าพวกเจ้าคิดว่าจมูกมันสำคัญกว่าชีวิตของเจ้าก็จะเก็บมันเอาไว้ แล้วก็เรือแพแหอวนกลับไป อย่าได้คิดมาลองดีกับข้าอีก เฮ้ยเป็นเทวดาพูดแบบนี้ พูดดีมากเลย ปลาเหลืองโอ้โหไอ้นี่มันตอบตลอดทุกปลาเลยไม่ใช่ปลาเหลืองเอาเจ้าอยู่ขึ้นปลาตัวที่สามมันก็คือไม่ใช่ปลาเหลืองไอ้นี่เฮ้ยปลาตัวที่สามมันก็คือปลาปักเป้า ปักเป้าเลย ปลาอะไรอ้าวไปอ้าวต่อไปปลาตัว
ไม่ใช่หวัดดีเขาเอาไปเอาโดนโดนโดนอ้าวต่อไปแปลตัวที่นี่มาไล่ไปเอา ระวังฉลามกัด